ตอนนี้เวลาตี 5 ครึ่งนะคะ อยู่กับเที่ยวสไตล์เราวันนี้เราจะไปเที่ยวลพบุรีกันตอนนี้เราถึงลพบุรีแล้วนะคะเราจะไปไหนที่แรก